เป็นของข้าเจ้าเป็นของข้าคุณเชื่อเรื่องคำสาปไหมครับเขาว่ากันว่าของล้ำค่าที่สุดในโลกมักแลกมาด้วยราคาที่แพงที่สุดเสมอโดยเฉพาะอัญมณีสีเขียวสดใสที่ใครๆต่างขนานนามว่ามรกตสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งและโชคลาภแต่สำหรับมรกตเม็ดนี้มันไม่ใช่พรจากสวรรค์แต่มันคือขุมนรกที่ถูกบีบอัดให้อยู่ในรูปทรงของอัญมณีในตำนานโบราณที่ถูกลบเลือนไปจากประวัติศาสตร์มีเรื่องเล่าถึงจอมอสูรตนหนึ่งที่ทรงพลังเกินกว่าทวยเทพจะสังหารได้ร่างกายของมันถูกทำลายลงแต่วิญญาณอันชั่วร้ายและหิวโหยกลับไม่ยอมดับสูญเทพเจ้าจึงต้องใช้วิธีสุดท้ายนั่นคือการจองจำวิญญาณของมันไว้ในสิ่งที่งดงามที่สุดเพื่อหลอกล่อให้มนุษย์ผู้โง่เขลาเป็นคนแบกรับคำสาปนี้แทนมรกตเม็ดงามขนาดเท่าไข่นกกระทาน้ำงามไร้ที่ติส่องประกายสีเขียวเรืองรองในความมืดวิญญาณอสูรในนั้นไม่สามารถแห่คุกกรงผลึกนี้ออกมาได้และมรกตเม็ดนี้ก็ไม่มีไฟหรืออาวุธใดในโลกมนุษย์ที่จะทำลายมันลงได้เช่นกันแต่มันมีวิธีเอาชีวิตรอดมันดำรงอยู่ได้ด้วยการกลืนกินวิญญาณของผู้ที่หลงไหลและคิดจะครอบครองมันตราบใดที่มนุษย์ยังมีความโลภมรกตเม็ดนี้ก็จะไม่มีวันอดตายปีพ.ศ. 2560 กลางเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยแสงสีและผู้คนที่ดิ้นรนเพื่อเงินตราเสียชัดนักสะสมของเก่าและพ่อค้าตลาดมืดผู้มั่งคั่งนั่งจิบไวน์ชั้นเลิศอยู่ในคฤหาสน์หรูบนโต๊ะไม้สักเบื้องหน้ามีกล่องไม้โบราณที่เพิ่งถูกส่งลักลอบเข้ามาจากชายแดนคนของเขายอมฆ่าคนไปถึง3 ศพเพื่อแย่งชิงกล่องใบนี้มาจากแก๊งค้าของเถื่อนเสียชัดไม่สนใจหรอกครับว่าเลือดของใครจะเปื้อนมันมาบ้างเขาสนใจแค่สิ่งที่อยู่ข้างในเสียชัดค่อยๆเปิดฝากล่องออกทันทีที่แสงไฟในห้องกระทบกับสิ่งที่อยู่ภายในดวงตาของเขาก็เบิกกว้างลมหายใจสะดุดมันคือมรกตเม็ดที่ใหญ่ที่สุดและสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาในชีวิตสีเขียวของมันไม่เหมือนอัญมณีทั่วไปแต่มันลึกล้ำราวกับมีน้ำสีเขียวมรกตหมุนวนอยู่ภายในมันสะกดสายตาสะกดวิญญาณจนเสียชัดไม่อาจละสายตาได้สวยงามเหลือเกินเสียชัดพึมพำมือที่อวบอูมและสวมแหวนทองคำหลายวงค่อยๆเอื้อมไปหยิบมรกตเม็ดนั้นขึ้นมาสัมผัสทันทีที่ปลายนิ้วแตะลงบนผิวของอัญมณีความรู้สึกเย็นเยียบราวกับน้ำแข็งก็แล่นพล่านตั้งแต่ปลายนิ้วเข้าสู่ขั้วหัวใจในชั่ววินาทีนั้นเสียชัดรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงกระซิบเป็นเสียงที่แหบพร่าสั่นประสาทดังแว่วมาจากที่ไกลแสนไกลเป็นของข้าเจ้าเป็นของข้าเสียชัดสะดุ้งสุดตัวหันซ้ายหันขวาแต่ในห้องทำงานที่ปิดล็อกแน่นหนานี้ไม่มีใครอยู่เลยนอกจากเขาสะบัดหัวไล่ความคิดไร้สาระออกไปหูแว่วไปเองเขาบอกตัวเองพร้อมกับยิ้มกลิ่มอย่างผู้ชนะพรุ่งนี้ฉันจะให้ช่างทำสร้อยคอที่สวยที่สุดฉันจะใส่มันอวดให้พวกเศรษฐีหน้าโง่คนอื่นอิจฉากันให้หมดแต่เขาหารู้ไม่ว่าสัญญาณแห่งการกลืนกินได้เริ่มต้นแล้วคืนนั้นเสียชัดนำมรกตเก็บไว้ในตู้เซฟอย่างดีและเข้านอนในห้องนอนที่หรูหราแต่กลางดึกเขาต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความรู้สึกอึดอัดร้อนรุ่มราวกับมีไฟสุมอยู่ในอกเสียชัดเหงื่อแตกพลักเขามองไปรอบห้องที่มืดสนิทแล้วเขาก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่มุมห้องตรงตำแหน่งของตู้เซฟเหล็กหนา
มีแสงสีเขียวเรืองรองลอดออกมาจากรอยต่อของประตูเซฟแสงนั้นมันเต้นตุ๊บๆราวกับจังหวะการเต้นของหัวใจเสียชัดลุกขึ้นจากเตียงราวกับคนละเมอสองเท้าก้าวเดินไปหาแสงนั้นโดยไม่รู้ตัวความโลภและความหลงไหลในอัญมณีเม็ดนั้นเข้าครอบงำจิตใจจนหมดสิ้นเขาหมุนรหัสเปิดตู้เซฟแสงสีเขียวสาดส่องกระทบใบหน้าของเขามรกตเม็ดนั้นไม่ได้วางอยู่นิ่งๆอีกต่อไปภายในผลึกสีเขียวปรากฏหมอกควันสีดำที่หมุนวนอย่างบ้าคลั่งทันใดนั้นหมอกควันสีดำเหล่านั้นก็พุ่งทะลุออกมาจากมรกตเสียชัดเบิกตากว้างด้วยความสยดสยองควันสีดำนั้นก่อตัวเป็นใบหน้าของอสูรกายที่บิดเบี้ยวดวงตาของมันเป็นโพรงลึกที่จ้องมองมาอย่างเขาปากของมันอ้ากว้างเผยให้เห็นเขี้ยวแหลมคมนับไม่ถ้วนที่เรียงซ้อนกันมันไม่ได้พุ่งเข้ามาทำร้ายร่างกายเขาแต่มันพุ่งตรงเข้าสู่ตาจมูกและปากของเสียชัดเสียชัดล้มลงดิ้นพลาดอยู่บนพื้นเขารู้สึกเหมือนมีพยาธินับล้านตัวช้อนชัยเข้าไปในสมองมันกำลังกัดกินความทรงจำกัดกินความรู้สึกกัดกินวิญญาณของเขาจากภายในภาพความชั่วร้ายทั้งหมดที่เขาเคยทำเพื่อเงินภาพคนที่เขาเคยคดโกงภาพคนที่เขาสั่งฆ่าพรั่งพรูเข้ามาในหัวพร้อมกับความเจ็บปวดแสนสาหัสอสูรร้ายในมรกตกำลังเสพติดความโลภและความมืดมิดในจิตใจของเขามันดูดกลืนพลังชีวิตของเขาอย่างตะกละตะกลาร่างกายของเสียชัดที่เคยอวบอูมเริ่มสู้ผอมลงอย่างรวดเร็วผิวหนังเหี่ยวย่นและแห้งติดกระดูกราวกับศพที่ตายมานับ10 ปีดวงตาของเขาเบิกโพลงเต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีดในวาระสุดท้ายของชีวิตวิญญาณของเสียชัดถูกกระชากหลุดออกจากร่างถูกดึงดูดเข้าไปในผลึกสีเขียวเม็ดนั้นเขาตระหนักได้ในวินาทีนั้นเองว่าเขาจะต้องถูกขังอยู่ในนั้นถูกอสูรร้ายกัดกินและทรมานไปชั่วกับชั่วกาลนานโดยไม่มีวันตายเช้าวันรุ่งขึ้นตำรวจบุกเข้ามาในคฤหาสน์หลังจากแม่บ้านพบศพของเสียชัดร้อยตำรวจโทวิทย์นายตำรวจหยุ่มไฟแรงที่มักจะมีปัญหาเรื่องหนี้สินพนันบ่อนก้าวเข้ามาในห้องทำงานที่เกิดเหตุสภาพศพของเสียชัดทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนต้องเบือนหน้าหนีมันเป็นศพแห้งกรังที่นอนขดตัวอยู่ในท่าทางที่หวาดผวาที่สุดมือข้างหนึ่งของศพกำแน่นหมวดวิทย์สวมถุงมือยางค่อยๆแงะนิ้วที่แข็งทื่อออกทีละนิ้วแล้วสิ่งที่ร่วงหล่นลงมาบนพื้นพรมคือมรกตสีเขียวสดใสที่ตอนนี้มันดูสว่างไสวและงดงามยิ่งกว่าเดิมเพราะมันเพิ่งได้อิ่มเอมกับวิญญาณดวงใหม่ไปหมาดๆหมวดวิทย์หยิบมันขึ้นมาดูแสงสีเขียวล้อแสงไฟนีออนในห้องนายตำรวจหนุ่มกลืนน้ำลายลงคอหนี้สินหลักล้านที่เจ้ามือขู่จะเอาชีวิตลอยเข้ามาในหัวมรกตเม็ดนี้เม็ดเดียวเท่านั้นเม็ดเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาให้เป็นเศรษฐีและปลดหนี้ทั้งหมดได้หมวดเจออะไรไหมครับจ่าตำรวจนายหนึ่งตะโกนมาจากหน้าห้องหมวดวิทย์กำมรกตไว้ในมือแน่นซ่อนมันลงในกระเป๋ากางเกงอย่างรวดเร็วไม่มีอะไรจ่าแค่ศพช็อกตายคาตู้เซฟน่ะเขาร้องกลับไปหมวดวิทย์เดินออกจากห้องไปพร้อมกับรอยยิ้มในมุมปากโดยไม่รู้ตัวเลยว่าในกระเป๋ากางเกงของเขามรกตเม็ดนั้นกำลังเรืองแสงสีเขียวอ่อนๆและมีเสียงกระซิบที่ไม่มีใครได้ยินดังลอยออกมาคนต่อไปมรกตอาถรรพ์เม็ดนั้นไม่เคยสูญหายไปไหนมันไม่สามารถถูกทุบให้แตกได้ไม่สามารถหลอมละลายในกองไฟวิญญาณชั่วร้ายในนั้นถูกจองจำก็จริงแต่มันไม่เคยเรียกร้องหาอิสรภาพอีกต่อไปเพราะทำไมมันต้องดิ้นรนหนีออกจากกรงเมื่อเหยื่อต่างพากันเดินเข้ามากรงให้มันกินถึงที่จากพ่อค้าของเก่าสู่ตำรวจกังฉินจากตำรวจกังฉินสู่มหาเศรษฐีมรกตเม็ดนี้จะยังคงส่งต่อจากมือหนึ่งสู่อีกมือหนึ่งตราบชั่วนิรันดร์เพราะตราบใดที่มนุษย์ยังมีความปรารถนา
ตราบใดที่จิตใจยังคงเต็มไปด้วยความโลภโมโทสันมรกตเม็ดนี้ก็จะเปล่งประกายงดงามที่สุดเพื่อรอคอยที่จะกลืนกินวิญญาณดวงต่อไประวังตัวไว้ให้ดีนะครับหากวันหนึ่งมีใครเสนออัญมณีสีเขียวที่งดงามเกินกว่าจะเป็นของมนุษย์ให้คุณครอบครองจงถามตัวเองให้ดีว่าคุณกำลังจะเป็นเจ้าของมันหรือมันกำลังจะเป็นเจ้าของวิญญาณคุณ